ตกปลาในทะเลเป็นหาวัตถุดิบมาท เพื่อจะดูให้เป็นแฟนรายการบ้านตอนย้อนได้รู้ว่าถ้าจะกินสดกว่านี้ขอให้พี่โดดลงไปกินในทะเล ำคือวันนี้ตากล้องมันไม่มาตากล้องมันไม่มา ได้เจ๊ก็ทำเอง ต้องมาถ่ายเอง ไม่เห็นตัว ตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนเชิญมาดูกันก่อนเมนูอาหารย้อน 3 โลตัวนี้ จะนอนเราสุขสำราญพี่ติ๊กมาทำอาหารเชิญคุณติดตามในตาตอนย้อน ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่บักซ่านะคะวันนี้นะคะเรามาทริปนะคะตกปลากันนะคะนี่คือเรือที่เราจะไปตกปลาวันนี้ไม่ใช่อันนี้หลอกนะคะเรือเราต้องแบบว่าใหญ่โตอลังการนะคะ2 ชั้นขึ้นไปนะคะเพราะว่าวันนี้สมาชิกเราเยอะมากเดี๋ยวไปดูค่ะว่า2 คืน 3 วันเราจะเจออะไรกันบ้างไปจ้าทะเล let's go ได้ป่ะดูอ่ะสวยป่ะ แค่ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวแกเขารักกันแล้วร้าน เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ก็ได้บอกว่าเจออะไรอ่ะนี่เรือจอดแล้วนะคะไฟก็เปิดแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไดหมึกกันนะคะดูซิว่าวันนี้จะโดนไหมว่าจะโดนหมึกไปกี่ตัวนะคะกินดึบๆกันไปเลยนะคะดูจากข้างล่างนะคะไฟเราพร้อมแล้วนะคะก่อนบ้านถูบ้านเรียบร้อยนะคะที่ทำสะอาดค่ะเดี๋ยวไปเจอกันจ้ะ มาดูวะได้ด้วย โดน สีอะไรเนี่ยหมึกกล้วยหมึกกล้วยใต้ดินป่ะ วู้ เราอยู่กลางทะเลวันที่ 2แล้ววันนี้ปลาที่เราได้มาส่วนใหญ่จะเป็นปลาอินทรีนะปลาอินทรีซึ่งเรื่องราวของคนตกปลาเนี่ยในเรื่องราวของเหยื่อก็สำคัญมากๆนะฮะแล้วก็จะมีเดี๋ยวเราไปเจอกูรูท่านหนึ่งที่เขาถึงขั้นสั่งพันธุ์เหยื่อจากประเทศจีนเพื่อจะคุ้นเพราะว่าเหยื่อจริงๆถ้าของแบบออริจินอลจริงมันค่อนข้างแพงมันจะมีทั้งงานไทยแล้วก็งานจีนนะน้องกฤษครับ กระเรียวโอ้โหมีอะไรบ้างคะเนี่ยเดี๋ยวขอดูโอ้โหสีสันสวยมากเลยเหมือนขนมเลยนะคะอ่ะ ก็มันขึ้นอยู่กับระดับน้ำครับ ค่ะ แล้วก็ความแรงของน้ำถ้าอย่างเมื่อเช้าน้ำไม่แรงมากก็จะใช้ตัวสักเนี่ยฮะ60 กรัม 40 กรัม บางๆหน่อย ใช่ครับ60 กรั ค่ะ ม 40 กรัม แล้วก็ถ้าอย่าง ถ้าน้ำแรงๆก็ ช่วงเนี้ยที่ผมเพิ่งขึ้นมาเนี่ยผมใช้ประมาณ100 กรัม อืม ตัวประมาณนี้ครับ โอ้ 100 กรัมเพราะว่าเหยื่อมันลงไม่ถึงพื้นนะครับเพราะน้ำแรงแล้วก็ส่วนที่ตัวอินทรีย์ก็จะเป็น โหนี่อินทรีย์เยอะเลย ลักษณะนี้ฮะ อันนี้เลย ครับ มันมีตาก็มีตาทุกอันเลยนะ มองไม่ค่อยเห็น ก็ใช้แคสไปแล้วก็แล้วหมุนกลับมาตีไปแล้วหมุนกลับครับ อันไหนสั่งทำคะอันไหน ทุกอันเลย อันนี้สั่งทำจากโรงงานเมืองไทยครับ แต่ค่อนข้างถลอกปอกเปิดแล้วเพราะว่า ปลาโดน ปลากัดดี โอ้แสดงว่า ศึก ปลาศึกมาเยอะแล้วครับ แสดงว่าใช้งานคุ้มแล้ว แล้วก็พวกจีนก็จะมีสั่งจีนมาก็มันก็ราคาก็ถูกหน่อยเนาะแต่ก็มันก็ใช้ดีเหมือนกัน ของ US มีไหมคะ US ไม่มีเลยครับ เหรอคะ ก็จะมีหลุดญี่ปุ่นมาบ้าง แม่ นิดหน่อย อันนี้ของญี่ปุ่นนะคะ ใช่ครับ ในมองมือ ครับ อ๋อ อันนี้อะค่ะโอ้น่ารักจังเลยสีชมพู
โดนใจแล้ว อู้หูหูหู ได้แล้วเรือได้แล้วพี่ฝนของผมไม่ถนัดดีกว่าเอาได้เชียร์ซ้ายดีกว่าเชียร์คนนี้ดีกว่าเดี๋ยวนี้ต้องลุ้นสนุกกว่ากูอีกเอาเลยเลยไม่กินอย่างนี้ อู้ รับคนเล็กเหรอไม่ใช่ ไปพี่ฝนอยากไปฝาวมั้ยไว้อะถึงแล้วเลยนะเอาได้แล้ว สะบัดปากเอาดิแหมปลาลอยไม่เกี่ยว เดี๋ยวเป็นปลาจม อู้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  เล็กกว่าเมื่อกี้จิ๋ง ปวดปลาดิชิ้น เย่ได้แล้วนะคะ โอ้โหที่โดดๆเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้นี่เองนะคะ กินแมคเคอเรลกินแมคเคอเรล เอาไปทำปลากระป๋อง 3 โลตัวนี้ จุ่มน้ เย้โอ้โหตามมันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วเราก็ตามฝูงนกไปผมมันกระโดดฟุบเหมือนปลาโลมาเลย แต่ว่ามันคือปลา โอ้ยเอาไปทำเมนู ำถ้าเขากินกันบ่อยๆก็หั่นเป็นแว่นๆทอดน้ำปลา ใช่ เป็นไปได้ จริง ปลา ๆเอามาทำผ้าอร่อยมากผ้าแบบดิบ บ้านดิบ เฮ้ยปลาดิบมันก็ต้องแล่เลยดิเดี๋ยวกัน มีหลายตัว มีหลายตัวนะคะ เราอธิบายก่อนนะคือตั้งแต่เช้าแล้วคือเราออกจากฝั่งมาไกลมากแล้วก็ขับเรือตามนกขับเรือตามนกเพื่อเขาดูที่กระโดดตรงไหนแล้วโดนกันแล้ว อันนี้โดนมากี่ตัวแล้ว จุดนี้ 3-4 ตัวประมาณ 4 ตัว 3-4 ตัว ตัวละ นี่ขาดไปบ้าง อ่าฮะ ขาดไปบ้างหลุดไปบ้าง โอ้ว้าวปลาซาชิมินี่คือปลาอินทรีใช่ที่มันกระโดดเมื่อเช้านะ ตัวนี้มันจะหนักอย่างนี้ตัวนี้มันจะหนักประมาณ2 โลติ๊กแล้วเนี่ยคือซีกหนึ่งของปลาอินทรีตัวเนี้ยเท่านั้นนะเขาขึ้น แค่ เดียว ครึ่งตัวเองนะ ใช่ โอเค แล้วนี่ก็ปลาหมึกเมื่อวานแกได้กินปะ เห็นเขาบอกว่าได้กินกันแต่เราภาพตัดแล้วครับตัดแล้วเอาตัดใหม่อ่ะโอเค เดี๋ยว เจ๊ก่อนดีกว่า ฉันต้องกินนี่กับเพราะเมื่อวานฉันกินอันนี้แล้ว เชิญผมเปิดจนเป็นเขินละนะฮะ โอ้โห ไม่บีเลยอะ บีบนิดนึงโอ้เดี๋ยวก่อนไอ้ เยอะไปไหม วาซาบิร้านพริกขิงเขาแซ่บด้วยใส่นิดเดียวพอ เดี๋ยวออกไป เตือง บี้ไป เนื้อหวานมากเลยอะวาซาบิเขาโคตรเผ็ดอะแก จริงป่ะ สดไหม สดมากเลยวาซาบิพริกขิงอะคนตก ดูเลยครับ ผมขอเป็น ปลาก็จักตกวาซาบิก็ของร้านในจักอีกนะคะ เพราะงั้นผมขอกิน จานนี้ของจัก เฮ้ยมันหวานอร่อยแก ฉันว่าถ้าบีบเลมอนใส่จะยิ่งอร่อย ฟรีนะ อืม คือมันคือออกช่องยูทูบได้นะคือมันหวานคือปลาทะเลมันหวานแบบหวานอะไรก็ไม่รู้แต่มันหวานอะ ไม่ใช่หวานน้ำตาลอะหวานธรรมชาติเอาหมึกดีกว่าหมึกมาเมื่อกี้แบบว่าลงไปดูเขาตอนหั่นเลยนะใสแก เล่นช่วงหนวดเนี่ยดีมากเลยเชื่อดิ ติดปาก ต้องจิ้มอันนี้ใช่ไหม โอ้ ตู้เร็ว อันนี้เป็ ตู้ น เร็ ช็อ ว ต เดี๋ยวนะ ขอเดี๋ยวจานมาลองนิดนึงโอเคอ่ะ แกถ้าแกกิน โอ้โหสะบัดมา พี่มอสก็มา เป็นไงมันยังมีชีวิตอยู่ไหมมันดิ้นอยู่ว่าในปากอะ ไม่ จริงเหรอ แต่มันเสื้อตอนอาหารข้างล่างยังดิ้นอยู่ แต่ผมจะอย่างนี้นะผมจะเลือกกินเป็นแบบ กรึบอร่อย แบบว่าสดมันหวานอะไร หวานทะเล นี่นะ อยากทำหัวปลาหม้อไฟมากเลย อยากทำหม้อไฟปลาแบบมีน้ำซุปนะแล้วก็เอาปลาไปจุ่มเหมือนจิ้มจุ่มที่ไหนว่าแกจังหวัดอะไรที่เราไปอ่ะ แต่จังหวัดแต่ว่าแกก็ทำได้นี่เพราะว่ามีโควต้าปลากลับบ้านไปได้อยู่แล้วไปวิจัยเองว่าจะทำอะไรถ่ายรายการแต่ว่าตอนนี้ฉันขอนี่กับชิ้นหนึ่ง
ผมจะไม่ค่อยชอบจิ้มซีฟู้ดนะเพราะรู้สึกว่ามันไปพังรสชาติ เลิศจ้ะ อืม น่าเลิศเลิศนะซาชิมิปลาอินทรีปลาสากราดพริกปลาสากทอดปลาหมึกฟิน สำหรับมื้อวันนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเอาอันนี้ย่างมาหน่อยสิอันนั้นแบบว่าเป็นกับแก้มเฉยโอเคนะคะทริป3 วัน2 คืนของเรานะคะ ก็มาถึงวันนี้แล้วนะคะวันนี้ก็เป็นการพักผ่อนนะคะแล้วก็มาอยู่ใกล้ๆเกาะนะคะเขาเรียกว่าเกาะครามนั่นเองนะโอ้โหอาหารอร่อยมากแต่ว่าถ้ามาอ้าวเฮ้ยใครอยู่ในน้ำฮัลโหลเอาไก่ไหม โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับทริปที่สนุกๆนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่กับต้าต่างยอนสไตล์ไปมิสเตอร์ทีมคลิปหน้านะคะจะพาไปเที่ยวไหนกินอะไร แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายโอ้ยทำไมก้าวไม่ออกหายเมา เอาโดน ต้องเดินเหรอ เชิญมาดูกันก่อนเมนู เดี๋ยวเลยเหรอ ย้อนตาต่อยอนจะนอนเราสุขสำราญ ยังไม่กล้าโดน เชิญคุณติดตามในตาต่อยอนที่ติ๊กตาทำ ไปแล้วนะ เชิญคุณติดตามในตาต่อยอน